มาเจอกับพี่เกดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ข้างนอกเป็นช่วงอากาศเช้าอ่ะสวัสดีวันเช้านะคะ อันนี้ไม่ได้เคี่ยงค่ะเพิ่งเคี่ยงแล้วเราก็จะมีน่ารักนะชื่อกัปตันหมาบ้านเรามีสมาชิกน่ารักพันปีเกิลนะคะฝากขายคิ้วนี่นะคะพี่ชีวะของเราใช่ไหมไม่ใช่ไลฟ์สดนะพี่ไปไหนพี่ขอซื้อยูโรกับคัสตาร์ดให้กับตันได้ปะเยอะยังไม่ได้มันชอบกินยูโรคัสตาร์ดพอนึงอะให้กับตันเรามาโปะกันหมาเราขี้อ้อนจังนี่ดูสิน่ารักนะนั่นเถอะเรามาจากเต้นปานามาแสงมันไม่มาหน้าเปิดแสงโอเคไม่เปิดแสงค่ะ